อุ้ยนี่อะไรอ่ะหล่นเหมือนหล่ ปลาน ร้าทรงเครื่องปลาทองหมดแล้วเหลือแค่กระมังแล้ว ทำมาหมดแล้วเอ้า อ่ะ นี่กระมัง กำลังจะหมดแต่ว่ารายการมาถ่ายไง ก็แกะนี่ตักไว้แล้วโอเคนะ ทีหลังมาแต่วันเด4 โมงเนี้ย ไปที่อื่นมาก่อน เอาไป เอ้าลูกค้านะเนี่ย มีใช่ไหม ชิว คุณไม่ใช่นก นี่น้ำพริกมันเหลือจากเมื่อวานเอาออกมาจากตู้เย็น มาจากร้านสวยๆ บอกความจริงเลย แล้วขายได้ไหมเนี่ย หนูอยากชิมอ่ะคุณแม่ ฝากเอาสิ ได้ค่ะ เขาบอกอยู่เขาไปเอาออกมาจากตู้เย็นนี่จะเสียงดังทำไมมันหมดแล้วเนี่ยมันขายเกลี้ยงเก่าแล้ว หมดแล้วแต่ว่าในตู้เย็นมี แม่เราอะเสียงไม่เสียงดังอะไม่เท่าไหร่ แม่ดูนี่คนไทยทั้งประเทศกำลังดูแม่อยู่ ดีคุณแม่ อร่อยไหมล่ะ อร่อย อร่อยเก็บไปกินเองที่มาขายนี่ไม่อร่อยแล้ว อุ้ยมีคนบอกว่าจะหมดแล้วอะเทกลับลงไป น้ำพริกแม่น้อยตลาดพิเศษ น้ำพริกแม่น้อยตลาดพิเศษ กูยังไม่มีป้าย ป้ายแต่ทำไมป้ายเป็นรวมมิตรอะฮะ ก็ขายเมื่อวันอังคารลืมมาออก คุณแม่ถ้าหนูขับมอไซค์มาตั้งแต่ไกลแล้วหนูเห็นป้ายรวมมิตรแล้วหนูอยากกินมากพุ่งเข้ามาเป็นน้ำพริกปลาร้าเนี่ยหนูทำไงอะคุณแม่ ขายแล้วเมื่อวานนี้นี่ไปออกช่องอะไรช่องที ช่องฉี่ไม่ช่องฉี่เนี่ยหยาบๆว่าอะไร31 31ทั้งวัน บอกคนทางบ้านหน่อยมากินหน่อยนะ บอกเขา เผยเที่ยวไทย